ครับสวัสดีครับพบกับผมโกเต๋าคันที่บอยนะฮะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองเก่าภูเก็ตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่จะเป็น how to เที่ยวเมืองเก่ายังไงให้ครบและจบภายใน1 วันหลายๆคนเนี่ยที่มาภูเก็ตก็จะมาเที่ยวทะเลมาเที่ยวหาดแล้วก็อาจจะแวะเข้ามาในเมืองเก่าบ้างซึ่งถ้าเมืองเก่าเนี่ยคนก็รู้จักแค่ซอยลมณีถนนทลางจุดเช็คอินหินนิดหน่อยผมจะบอกเลยนะว่าโซนเมืองเก่าภูเก็ตเนี่ยแถวๆนี้เนี่ยเราเที่ยวกันได้เป็นวันเลยวันหรือ2 วันด้วยซ้ำตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่โรงแรมพารานากอนบูติกโฮเทลที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าห้องสวยบรรยากาศดีวิวดีมากเลยพนักงานบริการดีราคาไม่แพงและที่สำคัญอยู่ไม่ไกลจากเมืองเก่ามากๆ เดินไปนิดเดียวถึงเลยตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปทานอาหารเช้าของคนภูเก็ตเลยเอาแบบคนภูเก็ตเช้าเนี่ยเขากินอะไรกันเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยไปตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านบุญรัตน์ติ่มซำนะครับร้านนี้ก็จะขายพวกติ่มซำขนมจีนซาลาเปาชากาแฟอาหารเช้าหลักๆคนภูเก็ตเดิมจะไม่กินข้าวนะก็จะกินพวกขนมพวกนี้แหละแล้วก็ร้านนี้บอกเลยว่าอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองภูเก็ตเท่าไหร่แล้วก็ไม่ไกลอย่างที่พักเป็นร้านที่มีชื่อเสียงถามคุณพ่อคุณแม่หรือถามอากงอาเอียมากในภูเก็ตได้เลยทุกคนต้องรู้จักนะฮะเพราะว่าเปิดมานานมีชื่อเสียงมากรสชาติดีอร่อยจะขอดูโปรยแบบลืมเสียว่าถ้าใครมาเที่ยวภูเก็ตเนี่ยแนะนำเลยว่าต้องมานะครับเวลาที่เหมาะสมจะมาก็คือตั้งแต่6 โมงเช้าถึง8 โมงหลังจากนั้นจะไม่มีของให้กินแล้วนะครับเพราะว่าของหมดไวมากเดี๋ยวเราไปกินกันต่อเลยนะจ๊ะคืออะไรอันนี้คือขนมจีบหมูภูเก็ตจะเรียกว่าเสี่ยวโบยจริงเราจะเรียกร้านแบบนี้ร้านขนมจีบซาลาเปาเนี่ยอย่างคนภูเก็ตเนี่ยเราจะเรียกกันว่าร้านเสี่ยวโบยเพราะเมื่อก่อนมันจะขายแค่ขนมจีบหมูไงมีจีบกุ้งจีบปูนี่คือเขาพัฒนามาทีหลังอิ่มท้องกันแล้วเดี๋ยวก่อนที่จะไปเที่ยวเราพาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อยอยู่ไม่ใกล้เดินไปประมาณ 2-3 นาทีถึงไปหลังจากเราอิ่มท้องกันแล้วใช่ไหมครับเดินออกจากร้านบุญรัตน์ออกมาถึงถนนพังงานะฮะก็จะมีศาลเจ้าเล็กๆอยู่ในซอยเนี่ยอยู่ที่นี่ก็คือศาลเจ้าแสงธรรมเดี๋ยวจะไปไหว้พระเป็นการเบิกเลิกเอาเลิกเอาชัยกันก่อนข้างในเขาก็รอตั้งนานแล้วเราไปมัวมาถ่ายเล่นตรงนี้อยู่นั่งแห้งอยู่ฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยศาลเจ้าแสงธรรมเนี่ยครับเป็นศาลเจ้าเก่าแก่อายุประมาณ130 กว่าปีแล้วนะฮะเดิมทีเนี่ยเป็นศาลเจ้าประจำตระกูลครับแต่ตอนนี้เขาเปิดให้คนนอกอะไรสามารถเข้ามาไหว้พระสักการะเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ได้แล้วก็ถ้าสังเกตเนี่ยใครที่ติดตามซีรีส์นะฮะแอร์รักฉันด้วยใจเธอก็จะเห็นสถานที่นี้คุ้นๆนะฮะนะครับก็ใครที่จะมาตามรอยซีรีส์ก็ที่นี่เป็น1 แห่งนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระข้างในกันดีกว่าแต่ที่นี่ข้างในศาลเจ้าเขาห้ามถ่ายรูปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้ถ่ายเราก็จะเคารพสถานที่โดยการไม่ถ่ายรูปนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าข้างในเป็นยังไงบ้างเรียบร้อยแล้วเป็นไงสบายใจเราจะได้เริ่มทริปกันอย่างเต็มที่แต่ละคนได้รับพรกันไปแล้วนะครับก็ที่นี่คือขึ้นชื่อเรื่องมาสอบถามมาขอพรกันนะครับก็แม่นนะของเรานี่คือแบบแม่นเป๊ะเลยก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันที่โรงแรมแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ตนะฮะอยู่ไม่ไกลเดินไปประมาณ19เป็นไงเดินมาแป๊บเดียวจากศาลเจ้าแสงธรรมอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เดินมานิดเดียวถึงโรงแรมแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ตนะครับโรงแรมออนเห็นไหมข้างบนนี่เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเดี๋ยวถอยเข้าไปดูแล้วกันที่นี่เท่าที่ทราบมาก็คือตรงนี้ก็จะเป็นซีรีส์แปรรักฉันด้วยใจเธออีกแล้วก่อนที่จะเป็นซีรีส์เนี่ยที่นี่ก็เป็นสถานที่ประกอบภาพยนตร์หนังเรื่อง The Beast ครับเดี๋ยวไปดูอินเสิร์ตกันดีกว่า
นี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านชินประชานะเคยมาไหม ไม่เคยใช่ไหม อยู่ภูเก็ตมากี่ปีแล้ว 30 ปี ก็ไม่เคยมา คือที่ตัดสินใจมาเพราะเราไปเห็นใน MV ของลาบานูนก็เลยกันนี้มีโอกาสมาแล้วก็เลือกมาที่นี่นะฮะก็ที่นี่คร่าวๆไปอ่านประวัติมาเขาบอกว่าเป็นบ้านชิโนโปรตุเกสหลังแรกที่แรกในภูเก็ตเลยในสมัยก่อนใช้ชื่อว่าอะไรนะอังมอเหลาถามว่าเรารู้มาจากไหนเอาขึ้นมาดูสิมีโพยเขาให้มาเมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็เลยมาเดินตรงนี้ใหม่ โอเคฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคร่าวๆไปฟังข้างในดีกว่าบ้านหลังนี้นะสร้างมาแล้ว118 ปีนะครับพระพิทักษ์ชินประชาสร้างบ้านหลังนี้เป็นหลังแรกของภูเก็ตที่เราเรียกว่าอังมอเหลาก็มาจากบ้านนี้แหละอังมอก็คือฝรั่งผมแดงๆครับแล้วก็เหลาก็คือบ้านพอท่านอยู่สักพักหนึ่งก็รู้สึกบ้านหลังนี้เล็กท่านก็เลยไปสร้างบ้านหลังนู้นก็คือบ้านตรงนู้นเราเรียกอังมอเหลาใหญ่อันนี้เราเรียกอังมอเหลาเล็กแต่จริงๆตรงนี้คือที่แรกนั่นคือที่สองนะครับจริงๆมันมีอะไรที่ให้เราเข้ามาศึกษาเข้ามาถ่ายรูปอะไรได้เยอะแยะมากเลยเราได้รู้ด้วยว่าหลังใหญ่นั่นก็คือเจ้าใหญ่เดียวกันโอเคซึ่งเราเข้าไปถ่ายรูปได้นะ เดียวกับอะไร กับบ้านชินประชาก็ใครที่แบบอยากได้ชุดสวยๆใส่ถ่ายรูปที่นี่มีให้เช่านะจะได้แบบซึมซับวัฒนธรรมภูเก็ตไงหรือใครที่อยากมาแต่งงานเนี่ยเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆลองซ้อมดูก่อนเช่าชุดไปนั่งโอเคเดี๋ยวเราคิดของว่างกันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวจะไปที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันอีกทีตอนนี้เราแวะไปกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่สี่แยกสยามหลกเทียนอาหารพื้นเมืองภูเก็ตตอนนี้เราก็มาอยู่ในสี่แยกสยามหรือที่เขาเรียกว่าหลกเทียนนี่แหละเป็นศูนย์รวมอาหารพื้นเมืองของคนภูเก็ตเลยนะครับมีพวกโลกะมีหุ้นมีเหลืองอะไรพวกนี้หมดเลยนะครับถ้ามาเที่ยวแถวนี้มากินที่นี่อิ่มครบจบที่เดียวเหมือนกันก็ตอนนี้เราสั่งอาหารกันมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอทานอาหารแล้วกันนะจ๊ะโอเคก็อิ่มเรียบร้อยแล้วนี่ตอนนี้คือสะอาดแล้วก็เดี๋ยวเช็คบินที่นี่เสร็จเดี๋ยวเราไปของหวานกันต่อเลยร้านไอติมเนี่ยชื่อร้านอะไรนะทอรี่ไอศกรีมโฮมเมด yes อยู่ในถนนทลางร้านนี้ดังมากนะเป็นไอติมโฮมเมดที่ขึ้นชื่อมากในภูเก็ตเลยนะใครมาแถวนี้ต้องมากินเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยกินแล้วจ้านี่คือไอติมดูโกหมอยนะฮะและอันนี้คือไอติมอะไรนะน้ำปลาหวาน ปลารสน้ำ ดี ป โก ลาห หม วา อน ยนี่ไม่ใช่ทะลึ่งนะมันคือชื่อขนมภูเก็ตนะครับแล้วก็มาประยุกต์เป็นไอติมอย่างที่บอกเป็นไอติมโฮมเมดต้องรีบพูดว่าไอติมละลายแล้วอร่อยนี่คือดีโกหมอยข้าวเหนียวเปียกเป็นยังไงบ้างคะ ที่นี่เขาทำไอติมได้เหมือนกับรสชาติที่เขาแบบเขาบอกเลยจริงๆอ่ะ อันที่แกกินเนี่ยอะไรนี่ อันนี้มะม่วงเบา เบาเท่าไหร่30ว่าเบา30กิโลแคลอรี่ โอเคเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับเดี๋ยวจะละลายหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะกับไอศกรีมร้านทอรี่ครับร้านนี้บอกเลยว่าไอศกรีมอร่อยบรรยากาศดีสไตล์แบบย้อนยุคนะครับใครที่มาต้องมาลองนะฮะพอเรากินเสร็จปุ๊บเราก็เดินเที่ยวซอยโรมานีให้แดดเย็นไม่ร้อนแล้วค่อยไปเดินที่โซนถนนถลางได้นะครับ
ซอยลมณีเนี่ยเดิมทีชื่อว่าซอยฮังอาหลายประวัติตามเดิมเนี่ยก็คือเป็นซอยที่มีโสเภณีอยู่เยอะสมัยก่อนก็คือมันเป็นแหล่งชุมชนของคนทำเหมืองนี่แหละแต่ว่าเช้าเขาก็มาสมาคมกันนะมานั่งกินอะไรเย็นก็เป็นที่นั่งพักผ่อนอะไรพวกนี้แล้วก็หลังๆก็เริ่มมีพวกฝิ่นเข้ามาพอมีโรงฝิ่นก็จะเริ่มมีพวกสาวๆให้บริการพวกนี้มาจากต่างประเทศเยอะแยะเลยจนหลังๆเนี่ยเขามีการปรับปรุงใหม่ก็คือเปลี่ยนไม่ให้มีและโสเภณีเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นซอยลมณีเพื่อให้มีชื่อที่ฟังแล้วลื่นลมเป็นซอยที่มีความลื่นลมอะไรพวกนี้เข้ามาอยู่ในซอยนี้ก็สบายใจนะฮะสุดซอยลมณีเราก็จะมาทะลุกันที่ถนนถลางซึ่งจะเป็นที่ที่เราจะมาถ่ายรูปกันที่นี่เนี่ยมันเป็นสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสนะแต่เป็นสถาปัตยกรรมจีนผสมกับโปรตุเกสพอสร้างขึ้นมาแล้วก็เป็นแถบนี้ทั้งแถวเลยเป็นเอกลักษณ์อะใครที่มาเนี่ยก็ต้องรู้จักอยู่แล้วถนนเส้นนี้ฮะสำหรับใครที่ตีทริปมาหรือมาเที่ยวเนี่ยตรงกับวันอาทิตย์นะครับประมาณ5 โมงในวันอาทิตย์นะครับก็จะมีลาดใหญ่เขาจะปิดถนนเพื่อให้มาขายของกินของฝากอะไรพวกนี้ได้ แล้วก็เดินถ่ายรูปชมบรรยากาศในช่วงเวลากลางคืนได้นี่บอกเลยว่าบรรยากาศสวยไปอีกแบบเหมือนกันถ้าไม่เชื่อก็เข้าไปดูในคลิปด้านนี้ได้นะฮะผมใส่ไว้ให้ผมเคยมาเที่ยวไปแล้ว1 ครั้งครับเราเดินเล่นกันต่อดีกว่าเย็นและเราถ่ายรูปที่ถนนถลางกันอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะบนดาดฟ้าโรงแรมพารานากันบูติกนี่แหละนะครับก็ที่นี่วิวดีมากเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่าเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมเดินมาเจอนี่ดีมสกูตเตอร์สีม่วงแบบนี้นะครับคือสำหรับใครที่มาเที่ยวเมืองเก่าเนี่ยแล้วแบบไม่อยากเดินแบบใครขี้เกียจเดินรู้สึกเหนื่อยเมื่อยหรือไม่สะดวกสบายมีสกูตเตอร์ให้เช่าแต่สกูตเตอร์เนี่ยจะจอดตามจุดแต่ละที่นะครับใครจะใช้สกูตเตอร์ในการเที่ยวเมืองเก่าภูเก็ตเนี่ยก็วางแผนนิดนึงอาจจะหาจุดจอดอะไรอย่างเงี้ยไปถึงจอดพักแล้วก็เดินเที่ยวแถวนั้นเสร็จแล้วก็ค่อยขี่ต่อไปอีกจุดนึงอะไรแบบนี้ก็ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะเดินกลับที่พักแล้วเดี๋ยวจะไปกินหมูกระทะกันครับก็มาจบกันที่หมูกระทะนะครับนั่งกินหมูกระทะบนดาดฟ้าลมเย็นๆบรรยากาศชิวๆกลางคืนเป็นไงวันนี้เที่ยวมาทั้งวันเหนื่อยไม่สนุกเหนื่อยจะสนุกแล้วแต่ว่าเราเที่ยวกันทั้งวันนี่คือมันไม่ได้ครบทุกที่นะมันจะมีพิพิธภัณฑ์อีกหลายแห่งที่ไม่ได้เข้าไปแล้วก็ยังมีสถานที่ที่ไม่ได้เข้าไปนี่คือคร่าวๆทำเป็นไกด์ไว้เลยนะครับยังไงวันนี้ก็แล้วแต่ก็ต้องขอบคุณสถานที่ทั้งหมดนี้นะครับที่อนุญาตให้เราเข้าไปถ่ายคลิปกันนะฮะโอเคครับก่อนจากกันไปคลิปนี้ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวไปกินหมูกระทะก่อนแล้วโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย